ครับพายุลูกเห็บถล่มไนท์บาซ่าเชียงรายครับงานน้ำแข็งนะนี่ลูกเห็บตัวมากดูจนไม่ต้องดูหลังรถนะครับเนี่ยครับรถไปดีนะครับลูกเห็บเข้ามาหลบกันครับไม่แน่ใจนะครับน้ำก็จะท่วมนะเนี่ยน้ำแข็งนะนี่บนหลังคานะครับหลังคา